มีใครมาบอกผมว่าโชคชะตาจะพาใครคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตผมและเปลี่ยนทุกความเชื่อผมไปตลอดกาลคุณกำลังจะตาย ผมคงด่ากลับแน่ๆ ไร้สาระว่ะครับจุดเริ่มต้นเนี่ยมันเกิดจากตัวละครอินเขามีพลังพิเศษคือเขาสามารถเห็นอะไรบางอย่างที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้แต่ว่าการที่จะเห็นสิ่งนี้มันจะต้องสัมพันธ์กับตัวเขามันจะต้องเป็นสิ่งที่เขารีเลทด้วยถ้าคนนั้นอ่ะมีความเชื่อมโยงอะไรกันอินก็จะแบบรับรู้แล้วก็เห็นนิมิตของคนคนนั้นแล้วเขาก็ดันมาฝันถึงตัวผมซึ่งเป็นหมอทับฟ้าแล้วจุดเริ่มต้นมันก็เกิดจากการที่ว่าเขามาทักว่าผมจะตายแล้วเรื่องมันก็จะเดินต่อไปคุณจะมีเคราะห์จากหน้าที่การงานและจะตกอยู่ในอันตรายอาจถึงชีวิตถ้ามันไม่ใช่อุบัติเหตุจริงๆอ่ะกูว่ากะเอามึงตายเลยนะเว้ยครับผมเรื่องนี้ผมรับบทเป็นหมอทับฟ้านะครับชื่อทับฟ้ากิติโพคินครับผมเป็นหมออายุรกรรมเฉพาะทางเรื่องวิกฤตก็คือ critical care ดูแลผู้ป่วยในห้อง ICU เท่านั้นที่จริงเขาเป็นคนที่มีความเป็นมนุษย์ค่อนข้างสูงมากนะเพราะว่าทุกอย่างคือเขาคิดด้วยหลักการเหตุผลแต่ว่าเขาจะมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอยู่เสมอส่วนมากอะไรหลายๆอย่างที่เขาทำเขาจะไม่ได้ทำเพื่อตัวเองพี่ทับฟ้าจะเป็นคนขึมๆนิ่งๆเป็นเดอะแบกของบ้านเป็นคนรับผิดชอบหน้าที่ทุกอย่างฝากความหวังของแม่ทั้งหมดไว้ที่พี่ทับฟ้าก็คือมีความกวนประสาทอยู่เรื่อยๆแล้วก็มีความแบบแข็งขืนในตัวละครเขาจะมีความอะไรที่ยึดมั่นแบบในตัวเขามากๆทับฟ้าเป็นคนเก่งครับแล้วก็เป็นคนฉลาดเป็นคนจิตใจดีครับแล้วก็เป็นคนที่คอยดูแลคนรอบข้างแต่ว่าติดนิสัยอย่างนึงคือปากแข็งเป็นคนชอบพูดขวานผ่าซากเขาเป็นคนตลกเขาเป็นคนกวนเขาเป็นคนเจ้าเล่ห์เราจะเห็นแบบว่าเสน่ห์นี้จากพี่จิม 100% เลยเพราะว่าพี่จิมเล่นตัวละครทับฟ้าได้มีเสน่ห์มากครับงั้นคุณต้องเลือกไพ่ให้ผมปากเสียสับไพ่จนมือเคล็ดเลยไงปากไม่ดีผมว่าช่วงนี้คุณน่าจะมีเคราะห์นะมีเคราะห์ก็เพราะเจอคุณนี่แหละแต่ถ้าเอาตรงๆก็คือปากนี่ดูดวงหรือจะหลอกด่าผมยังแอบตกใจกับบทด้วยซ้ำครับเพราะว่าพี่จ๋าเขาเป็นคนเขียนบทกับทีมเป็นหลักนะผมยังแอบไปถามพี่จ๋าระหว่างการถ่ายทำหลายๆครั้งด้วยนะพี่จ๋าพี่รู้จักผมมาก่อนหน้านี้ปะบอกไม่พี่จ๋าแอบไปสเกาต์ผมมาปะก่อนเขียนบทเลยบอกไม่คือมันมีอะไรหลายๆอย่างที่ทับฟ้าจะคล้ายผมมากความคิดความอ่านอะไรเงี้ยมีเหตุการณ์หนึ่งมาถ้าเป็นผมจะเลือกทำแบบนี้ทับฟ้าก็เลือกที่จะทำแบบนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยสัญชาตญาณของความเป็นหมอคือมันจะมีคำพูดหนึ่งของพี่จ๋าที่บอกว่าบทมันเลือกคนมาไม่รู้แหละมันอาจจะเป็นโชคชะตาก็ได้ที่มันทำให้ผมเกิดมาแล้วผมต้องมาเล่นเป็นตัวเนี่ยมันเหมือนผมแต่ว่าเป็นสิ่งเหมือนผมที่ผมไม่เคยเอาออกมาให้คนอื่นได้เห็นเลยถือว่าเป็นโอกาสอันดีแล้วกันที่จะได้แบบเอ็กซ์เพรสสิ่งเหล่านี้ให้ทุกคนเห็นในจอในตัวละครทับฟ้าที่ไม่ใช่จิมมี่สำหรับพี่จิมมี่ในเรื่องก็ค่อนข้างเหมือนแบบตัวจริงมากแล้วแบบเวลามีบทอะไรที่แบบเป็นภาษาหมอเงี้ยเขาพูดแบบเหมือนเป็นปกติเลยโดยที่แบบคนอื่นมาแบบเฮ้ยหนึ่งอันนี้อ่านว่าอะไรนะทุกคนแบบต้องคอยมาถามพี่จิมมี่ตลอดเป็นหมอประจำกองแล้วกันคอยบอกเวลาแบบต้องถ่ายซีนที่อยู่ในโรงพยาบาลหรือว่าต้องใช้เทคนิคการแพทย์อะไรหลายๆอย่างเขาก็จะเป็นคนที่แบบเขาเชี่ยวชาญเขาก็สามารถแบบแนะนำแล้วก็บอกทางพี่ๆทีมงานได้ใช่ครับก็ช่วยทีมงานไปได้เยอะเลยไม่มีหมอท่านอื่นแล้วครับหัวโอเคอย่าเพิ่งฉีกจริงฮะฉีกจริงเหรอครับบ้าพูดเล่นอ๋อฉีกฉีกตกใจเลยเหรอฉีกจริงไม่เจ็บไม่ไหวทนไม่ไหวทุกคนจะคิดว่าเฮ้ยง่ายเรื่องนี้จิมง่ายเพราะเล่นเป็นหมอเนี่ยเล่นเป็นตัวเองแต่บอกเลยว่าไม่ด้วยความเป็นอาชีพนักแสดงทำไงก็ได้ให้คนดูเนี่ยเชื่อว่าเราเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่จิมมี่แล้วดันมาเป็นอาชีพเดียวกับผมนี่ก็หมอไอ้ทับฟ้าก็หมอทำไงก็ได้ให้ทุกคนเห็นว่าไอ้นี่คือทับฟ้านี่ไม่ใช่จิมมี่สิ่งที่ผมสัมผัสได้จากหมอคือหมอเป็นคนที่ให้คุณค่ากับการแสดงมากๆทุกซีนที่ผมเข้ากับหมอเขาจะมีความแบบอยากจะทำซีนนี้ออกมาให้ดีเขามีเหมือนเราเห็นจิตวิญญาณของนักแสดงมากๆจากหมอจริงๆครับแล้วก็เวลาที่ต้องเล่นซีนหนักๆอ่ะมันเหมือนกับเราไปด้วยกันเราเล่นไปด้วยกันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับชะตาชีวิตคนอื่นเราไม่ควรเข้าไปยุ่งหรอกมันก็เหมือนลูกธนูถ้ามันเล็งไปที่คุณแล้วคุณหลบได้
ลูกธนูก็จะเลยไปถูกใครสักคนอยู่ดี ผมมาเตือนคุณก็เหมือนผมเข้ามาช่วยรับลูกธนูนั้นด้วย เรื่องนี้ซีรับบทเป็นอินทุธรรมศิริกุลครับผมเป็นหมอดูอินค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เก็บแล้วก็คนที่จะสนิทกับอินมากๆเนี่ยคือต้องเป็นคนที่เขาไว้ใจมากๆเขามีเซนส์คือแบบเห็นนิมิตของคนที่ใกล้ชิดเท่านั้นจบนิเทศแล้วก็มาเป็นหมอดูออนไลน์ก็คือเป็นเปิดช่องของตัวเองก็คือเป็นเปิดช่องดูดวงแล้วก็เป็นช่องที่ค่อนข้างที่จะมีคนติดตามเยอะแล้วหนึ่งในนั้นก็คือมีคุณแม่ของทอดาวด้วยที่ติดตามใช่ครับ แม่ชอบช่องหนูอินมากเลยนะขนาดไม่เห็นหน้าเห็นแต่มือที่จับไพ่แม่ก็รู้เลยว่าแม่นมาก อินทุเป็นคนนิ่งๆ เก็บเงียบ มีอะไรก็แบบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยสูงสิงกับใคร เป็น introvert ตัวพ่อเลยแหละค่ะ แล้วก็เหมือนชอบชีวิตส่วนตัวรักสันโดษมากๆ ด้วยความที่เขาเป็นหมอดู และเขามีพลังพิเศษอะไรบางอย่างทำให้เขาต้องแบกรับชะตาอะไรบางอย่างที่มันหนักหนากว่าคนอื่นไว้ ผมเชื่อว่าคนดูจะอยากติดตามตัวละครนี้ เพราะว่าสงสัยว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ ไอ้คนร้ายคนเนี้ยตั้งใจเล่นหมอทับแน่นอน มันไม่ใช่เรื่องที่คุณต้องเอาตัวมาเสี่ยงนะเว้ยอะไรมันจะเกิดกับผมก็ให้มันเกิดไปดิ เดี๋ยวจะให้ผมปล่อยให้คุณตายอย่างนี้เหรอ คุณไม่เห็นคนป่วยคุณช่วยได้ แต่ผมเห็นคนตายแล้วผมช่วยใครไม่ได้เลยไง สิ่งที่เป็นเส้นเรื่องสุดๆเลยคือแบบอาชีพของเราการดูดวงการดูไพ่ทาโร่เนี่ยมันทำให้เป็นการเชื่อมโยงทำให้เรื่องเนี่ยมันดำเนินการต่อไปแล้วไปเจอกับทอดาวหรือว่าแม่ทอดาวด้วยครับเราก็จะไปเรียนรู้เกี่ยวกับไพ่ว่าไพ่แต่ละใบเนี่ยมันมีความหมายว่ายังไงคือไพ่ใบเนี้ยมันมีความหมายอาจจะแปลว่ารักแต่ที่จริงๆมันสามารถแปลงไปได้อีกหลายๆอย่างเลยไปอ่านบ้างครับอ่านแบบพวกข้อความเมสเซจต่างๆแล้วก็ไปเรียนรู้จากคนที่แบบเปิดไพ่ทาโร่จริงๆก็จะไปถามเขาว่าวิธีการดูวิธีการเขาเรียกว่าการพูดเป็นยังไงก็จะไปเรียนรู้แล้วก็ศึกษาจากเขาคุณลุงมันเล่นไพ่ ซีเป็นคนที่อินการแสดงมากครับ คือแบบว่างๆก็จะชวนไปต่อบทอะไรเงี้ย ด้วยความที่ตัวละครของตัวอินเขาเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะหนักที่สุดในเรื่อง พอเขาต้องเจอกับอารมณ์ที่มันหนักเขาก็เลยต้องทำกันบ้านเยอะ อยู่กับตัวละครเยอะครับถือเป็นคนที่ทุ่มเทมากๆครับ เขาก็ยังเป็นซีคนเดิมครับที่ก็ทำกันบ้านมาเยอะมากๆ แล้วก็อยู่ที่กองเขาก็แทบไม่อ่านบทเลยอย่างเงี้ยทำให้งานผ่านออกมาได้ด้วยดี สมมุติ1 วันถ่ายทั้งหมด10 กว่าซีนอย่างเงี้ยพี่ซีจะจำบททุกประโยคและของทุกคนได้ ตั้งแต่ซีนแรกจนซีนสุดท้าย แล้วก็ทำความเข้าใจแล้วว่าฉากนี้เดินเข้ามาจะต้องรู้สึกยังไงทำยังไงดิเรกชันของตัวละครเป็นยังไงเหมือนพี่ซีทำการบ้านเยอะมากเป็นคนมีความรับผิดชอบมากหนูชอบมากทำงานกับคนมีแพชชั่น ผมจะทำตามที่คุณเตือน ผมจะไปแม่ห้องสอนกับคุณ ผมอยากให้คุณเข้าใจว่าคุณมาที่นี่เพราะมีอันตราย อยากให้ระวังตัวให้มากกว่านี้ การที่ตัวละคร2ตัวนี้ตีกันตลอดมันเกิดจากการที่ว่าความเชื่อ2คนของสองคนเนี้ย contrast กัน มันต่างกันมาก ความเป็นหมอเขาจะมีเป็นหลักการมากกว่า เขาจะยึดความเป็นจริงมากกว่า แต่ถ้าเปรียบเทียบกับหมอดูเนี่ยคือเขาเชื่อในสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรเขาเปิดไพ่แล้วเขาเห็นแล้วเขารับรู้ได้ มันเลยทำให้2คนนี้เวลาเจอกันก็จะแบบไม่ค่อยเชื่อกัน รอดูแล้วกันว่าด้วยความเป็นคาแรคเตอร์นั้นน่ะมันจะทำให้เขากับทัพฟ้ามันรักกันได้ยังไง ทำตัวตามสบายได้เลยนะ แล้วก็ต่างคนต่างอยู่ สบายไปปะ ก็บอกให้ทำตัวตามสบายไม่ใช่เหรอ เดี๋ยว อย่าไปหลงรักน้องกันนะเว้ย นุ่มๆ ฟูๆ สู้มือหมอ อะไรของมึง เรื่องนี้เซฟรับบทเป็นสารวัตรต้นครับผม สารวัตรต้นเป็นเพื่อนทัพฟ้าครับ และที่จริงเป็นเพื่อนกับปกป้องด้วยเมื่อตอนอยู่มัธยมครับ นิสัยก็จะเป็นคนมุ่งมั่น เอาจริงเอาจังครับ แล้วก็แต่ก็จะมีความขี้เล่นของตัวสารวัตรครับ ไอ้ต้นในเรื่องเป็นคนที่กวนตืดมาก คือมันเป็นเหมือนเพื่อนจริงๆในชีวิตเรามันก็คอยที่จะแบบกวนทัพฟ้าตลอดทัพฟ้าก็มีอะไรที่ต้องกวนมันตลอดเนี่ยมันเหมือนมันเป็นเพื่อนที่มันเหนียวแน่นรักกันมาก เวลาทำงานจะเป็นคนจริงจังมากครับแต่เวลาแบบนอกเวลางานเนี่ยจะเป็นคนขี้แกล้งขี้เล่นอะไรอย่างงี้โดยเฉพาะกับเรา เส้นเรื่องของสารวัตรต้นนะครับก็จะเป็นทัพฟ้าที่อยากให้สารวัตรต้นเข้ามาช่วยสืบคดีที่ทัพฟ้าถูกหมายปองชีวิตแล้วตัวต้นก็จะเป็นเหมือนตำรวจคนเดียวที่พยายามสืบหาเบาะแสที่
จะช่วยชีวิตเพื่อนนะเพราะรู้ว่าถูกรถเฉี่ยวถูกทุกอย่างที่เป็นอันตรายครับก็จะช่วยเหลือทัพฟ้าทั้งเรื่องเลยครับเพื่อจับโจรให้ได้ นี่ต้นเพื่อนกูเองเป็นสารวัตรสืบสวน โหที่จริงมันไกลตัวเหมือนกันครับเรื่องบุคลิกภาพเรื่องความเป็นตำรวจก็ต้องไปเรียนรู้เพิ่มเอาซึ่งมันอะไรที่มันห่างจากตัวเรามากมันก็ยากอยู่ครับส่วนมากก็จะเป็นตัวคาแรคเตอร์เหมือนข้างในครับต้องทำเหมือนเชื่อจริงๆว่าเราเป็นตำรวจนะครับว่าเราทำคดีใหญ่นะเราต้องทำให้ได้เราต้องหาโจรให้ได้อย่างเงี้ยครับโอ้โหผมรู้สึกว่าบทนี้ยากสำหรับเขามากๆแต่พอเราได้แสดงเราได้เห็นการแสดงของเขามันทำให้รู้เลยว่าเฮ้ยน้องเขาทำกันบ้านเต็มที่มากๆแล้วก็ใส่สุดจริงๆ นี่มึงเป็นหมอหัวใจใช่ปะ ทำไม งั้นกูฝากหัวใจกูหน่อยดิฝากไว้ที่มึงอะ ก็รับบทเป็นปกป้องนะครับ ก็ปกป้องก็เป็นหมอ CVT หรือหมอทรวงอกนั่นเองเป็นหมอผ่าตัดคาแรคเตอร์ก็จะเป็นคนแบบ จริงจังรักเพื่อนฝูงรักคนรอบตัวอะไรเงี้ยครับคอยเป็นห่วงใยคนรอบข้างตลอดนะครับก็ตัวปกป้องทำงานอยู่ในโรงพยาบาลเดียวกับทัพฟ้าแล้วก็การนะครับเป็นเพื่อนที่เรียนหมอกันมาตั้งแต่ช่วงมหาวิทยาลัย จะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูดแบบขี้เขินฮะแต่เป็นคนแบบว่ารักเพื่อนรักฝูงมากครับ ปกป้องเรียกว่าเป็นหนูดีกว่าเพราะว่าปกป้องเนี่ยจะเป็นเพื่อนที่คอยตามเราตลอดมันจะไม่กล้าหือกับทัพฟ้าเท่าไหร่อ่ะ ชื่อหมอปกป้องปกติเราฟังดูเฮ้ยคนนี้ต้องเป็นคนแข็งแรงแข็งแกร่งแน่นอนแต่ว่าสำหรับหมอปกป้องเนี่ยชื่อปกป้องแต่เป็นคนซอฟต์ การเล่นซีรีส์เรื่องนี้ค่อนข้างท้าทายสำหรับฟังมากเพราะว่าเป็นเรื่องแรกๆที่เล่นมันก็จะมีเรื่องแบบการเข้าถึงอารมณ์การแบบเข้าถึงบทบาทอะไรอย่างนี้แต่ก็ยังมีแบบพี่ๆเขาคอยช่วยอยู่ตลอดเลยครับพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดครับ Echo และ LVF ต่ำมากน่าจะต้องใส่ ECMO Support ไปก่อน ก็ความยากในการที่ต้องมาเล่นเป็นหมอในเรื่องนี้ก็คงเป็นความไกลตัวของบทบาทแล้วกันเพราะว่าหมอ CVT เนี่ยเป็นหมอผ่าตัดหัวใจเงี้ยมันค่อนข้างเป็นสาขาที่เฉพาะทางมากก็มีหมอหน้ากองมาช่วยนะครับคอยแนะนำว่าเราต้องทำจากอุปกรณ์1 2 3 4แบบตามหลักของหมอจริงๆยังมีพี่จิมมี่คอยช่วยอยู่ด้วยตลอดคอยแนะนำแบบเฮ้ยต้องทำอย่างนี้นะแล้วก็เราก็พยายามทำตามคำแนะนำเขาให้มันออกมาสมจริงให้มากที่สุดครับ พอแปะแผลกูเสร็จปุ๊บแล้วมันก็ถอดมือเอาจริงๆปกป้องนี่ยากมากนะครับเพราะว่าคือหมอผ่าตัดหัวใจเนี่ยเอาบอกตรงว่าเรียนโคตรหนัก มันมีหลายๆอย่างที่หมอผ่าตัดหัวใจที่ผมไม่เข้าใจก็มีแต่ว่าศัพท์ทางการแพทย์อะไรเงี้ยเราเข้าใจเราก็ยังพออธิบายให้ฟังพูดได้อะไรเงี้ย ๆฟังเป็นคนที่เฟิร์สเซอร์ไพรส์อยู่นะหมายถึงว่าเราได้เข้าซีนกับน้องอ่ะมันแน่นอนอยู่แล้วว่าครั้งแรกที่เราเข้าเราอาจจะมีความประมาทเราอาจจะมีความตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าฟังเป็นคนที่ยิ่งเล่นแล้วยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆก็รู้สึกว่าฟังเป็นนักแสดงที่ดีเหมือนกัน มึงเลิกจีบไปก่อนดิ นี่เกิดในการ เราทั้งคู่อาจจะยังแบบเก้ๆกลางๆกันบ้างครับเพราะว่าก็ใหม่กันทั้งคู่ครับมีความตื่นเต้นแต่หลังๆก็เริ่มเข้าใจตัวคาแรคเตอร์ทั้งคู่เพราะผมสัมผัสได้ถึงแบบทั้งตัวฟังทั้งตัวผมด้วยรู้สึกว่ายิ่งถ่ายมันก็ยิ่งรู้สึกสบายใจแล้วทำออกมาได้ดีมากขึ้นครับ คิดว่าแบบพอเริ่มทำงานกันเราสนิทกันเร็วมากนะครับคุยกันเยอะอะไรอย่างนี้มันก็ช่วยให้แบบทำงานด้วยกันได้ง่ายขึ้นได้ครับ นกที่ตื่นเช้าคุณนกที่หิวก่อนต้อง รู้สึกว่าเฮ้ยไอ้สองคนนี้มีของว่ะอะไรเงี้ยแล้วก็คือผมก็ชอบพูดกับฟังว่าแบบเฮ้ยน้องเหมือนพี่ตอนมาเล่นเรื่องแรกเลยอย่างเงี้ยตอนที่ผมเป็นไอวัยตอนแค่เพื่อนอ่ะคือวันแรกที่น้องมาออกกองอ่ะคือโคตรเหมือนผมอ่ะแล้วผมก็เห็นแบบพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆอ่ะแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเหมือนเราเชียร์บอลอยู่อะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนเอาใจช่วยสารวัตรต้นกับปกป้องด้วยนะครับเพราะว่าน้องสองคนนี้จะบอกว่าฮามากหนุกมากในกองก็คือน้องแบบน่ารักมาก กูว่ามึงต้องหายไปสักพักว่ะ มึงจะให้กูย้ายไปไหนอีก แม่ห้องสอน ค่ะหนูรับบทเป็นทอดาวค่ะ คาแรคเตอร์ทอดาวจะเป็นคนค่อนข้างกระตกกระตาก เป็นคนกระต่ายตื่นตูม เหมือนแบบเจอเหตุการณ์อะไรก็จะโอเวอร์แอคไปหมดทุกอย่าง แล้วก็เป็นห่วงทุกคนมากๆ เป็น
ห่วงแทนเขาไปหมด แบบเสียใจแทนเขาไปหมด ตื่นเต้นแทนเขาไปหมด ก็ทอดาวเป็นน้องสาวของพี่ทับฟ้า แล้วก็เป็นน้องสาวของพี่ทิวเมฆซึ่งจริงๆแล้วบ้านนี้ก็จะเป็นครอบครัวแบบเฮฮาสุขสันต์ energy ก็จะเยอะๆกันหมดทั้ง3คนทั้ง3คนก็จะเหมือนเป็นกัดกันแต่ว่ารักกันค่ะ ทอดาวเป็นคนตัวเล็กที่ใจไม่เล็ก ทุกคนในครอบครัวเขาจะกลัวทับฟ้ายกเว้นทอดาว เอาผมโชคดีแล้วกันที่เอแคร์หน้าเหมือนน้องสาวผมมาก มันทำให้ผมเชื่อได้ง่ายมากว่านี่คือน้องสาวผมจริงๆอะไรเงี้ยเอแคร์ก็เล่นมาได้ดีมากครับ รู้สึกว่าความเป็นครอบครัวมันออกมาอะไรเงี้ยครับ ลูกๆขอมาหน่อยนะโอ้ย หนูทำความรู้จักกับตัวละครตัวนี้ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานมากด้วยความที่ energy หนูอาจจะไม่ได้เท่าตัวละครตัวนี้แล้วทุกครั้งที่เล่นเหมือนเราจะต้องผลักตัวเองขึ้นไปค่อนข้างสูงมากๆก็เลยจะเหนื่อยมากๆที่เล่นตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เล่นยากมากๆตัวหนึ่งอาจจะดูไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีปมหนักแต่ว่าเล่นยากเพราะว่าเราต้องฟังทุกอย่างรับเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้เราก็จะต้องเป็นคนแบบเป็นตัวจุกจิกจุกจิกจุกจิกมันเลยยากค่ะช่วยกูนะดูดวงนะโอเคทอดาวเป็นเพื่อนสนิทของอินทูค่ะคือเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากเหมือนมีกันอยู่3คนมีอินทูมีตุลมีทอดาวก็คือรักกันมากซัพพอร์ตกันทุกอย่างเป็นคนที่เหมือนมีอะไรก็คือจะคุยกันกับอินทูตลอดเหมือนฝากชีวิตไว้เขาเป็นคนหนึ่งในครอบครัวเราเลยทอดาวเป็นคนที่ทำให้อินทูเนี่ยผ่อนคลายมากๆรู้สึกว่าทอดาวเนี่ยคือเพื่อนจริงๆเป็นคนที่คอยเติมแล้วก็ให้กำลังใจเราเป็นอย่างดี คือจริงๆอ่ะไม่เคยร่วมงานกับน้องเอแคร์มาก่อนเลย แต่รู้ว่าน้องอ่ะเป็นดาราตั้งแต่เด็กหมายถึงว่าเคยเล่นซีรีส์มาตั้งแต่เด็กเล่นกับแบบว่านิววี่อะไรเงี้ยแล้วก็พอมาเห็นเขาเล่นจริงๆอ่ะเขาก็เล่นได้นะเล่นได้เลยแหละคือมีเซนส์เรื่องการแสดงที่ดีติดอย่างเดียวเลยคือไม่น่ารู้เลยคืออายุ จูอายุ28อ่ะเขาอายุ18แล้วเล่นเป็นเพื่อนกันจูดูเป็นอาจารย์ที่ซิ่วมา3 ปีแล้ว จูเป็นอาจารย์ที่แบบอาจารย์สอนพิเศษอ่ะ ดูเขินมากเลยทำไมอ่ะใส่ชุดเนี้ย ไอแคร์ไม่เคยใส่ชุดนักศึกษาเลยด้วยซ้ำเราจะต้องไปยืนข้างทุกคนที่เด็กกว่าจูเป็น10 ปีตลอดเป็นจูตลอดดูเป็นอายุเดียวกันได้เธอมันได้ ไม่มีทางไม่มีทาง ทำไมชอบทำให้กูเป็นห่วงอยู่เรื่อยเลยนะฮะแล้วมึงจะให้กูเชื่อว่ามึงกับพี่เขาอะคบกันจริงๆกูบอกเลยนะว่ากูไม่เชื่อพี่เป็นแฟนอินจูรับบทเป็นตุลครับผมตุลเป็นเพื่อนสนิทของอินครับกับทอดาวครับคือจะเป็นแก๊งเพื่อน3 คนที่อยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลยครับตั้งแต่สมัยเรียนครับตุลเป็นผู้ชายอบอุ่นครับเป็นผู้ชายที่เข้าอกเข้าใจใส่ใจแล้วก็เป็นห่วงเพื่อนตลอดเวลาโดยเฉพาะตัวอินหรือแม้ว่าจะเป็นทอดาวก็เป็นแสดงความเป็นห่วงเป็นคนที่คอยเทคแคร์เป็นคนที่ใส่ดีชอบที่จะช่วยเหลือคนอื่นครับตัวละครเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเข้าทางครับรู้สึกว่าสิ่งที่ท้าทายในซีรีส์เรื่องนี้คือการมาเล่นกับนักแสดงใหม่ที่ยังไม่เคยเล่นด้วยก็คือจิมมี่ซีครับไม่เป็นแล้วหมอดูเป็นเด็กแว้นอย่างเดียวจริงๆแล้วกับน้องซีเนี่ยก็เข้าขากันได้ค่อนข้างดีเพราะรู้สึกว่าเป็นคนไทป์ใกล้ๆกันคุยกันได้ง่ายอะไรเงี้ยแต่ว่าคนที่จะต้องปรับจูนด้วยเยอะหน่อยคือพี่จิมมี่คือในซีรีส์เนี่ยเดี๋ยวให้ทุกคนไปติดตามนะครับก็คือจะมีหลายซีนที่ต้องคอมเมนต์กันก็จะได้เห็นเคมีอะไรใหม่ๆแต่ว่าเล่นกับพี่จิมมี่สนุกมากครับได้ยินชื่อเสียงเรียงนามพี่เขามาแบบค่อนข้างเยอะนะเกี่ยวกับการแสดงก็พอมาได้เจอจริงๆก็รู้สึกว่าพี่เขาก็ไม่ธรรมดาว่ะเวลาเรารับส่งอะไรคือพี่เขาส่งได้เต็มที่ร่วมงานกันแล้วรู้สึกสนุกนะสู้ๆนะครับมาดีครับพี่ชายงั้นถ้ามึงไม่ได้จีบน้องเขาอ่ะกูจีบนะรับบทเป็นหมอการครับหมอการจะเป็นคนใจเย็นครับแล้วก็เก็บความรู้สึกเก่งแล้วก็เป็นคนอัธยาศัยดีครับการจะมีความสัมพันธ์เป็นเพื่อนกับหมอทับฟ้าแล้วก็หมอปกป้องครับก็คือเรียนด้วยกันมาตั้งแต่ต้นเลยจริงๆเป็นเพื่อนสายซัพพอร์ตแล้วกันครับเพราะว่าเวลาเห็นเพื่อนลำบากหรือเวลาเห็นเพื่อนเจอปัญหาเนี่ยเรามักจะยื่นมือเข้าไปช่วยเพื่อนเสมอครับหมอครับหมอทับอยู่นู่นครับเชิญเลยครับกลับบ้านได้แล้วนะครับน้องครับผมเชิญครับไปแล้วครับไปแล้วครับในเรื่องเนี่ยมันจะมีศัพท์เฉพาะทางที่เป็นศัพท์แพทย์อยู่ค่อนข้างเยอะประมาณหนึ่งแต่ว่าก็อาศัยการทำความเข้าใจอาศัยการท่องจำเอาครับ
แล้วก็ได้หมอจิมซึ่งเป็นหมอจริงๆมาช่วยเวลาซีนไหนที่หมอไม่เข้าอ่ะหมอจะมานั่งหน้ามอนิเตอร์เป็นโคโปรดิวเซอร์แล้วก็คอยเล็กให้ว่าการแพทย์ที่เราใช้ถูกไหมหรือว่าการแอคให้เหมือนหมอเนี่ยถูกต้องไหมไม่ว่าจะเป็นการแบบการช่วยชีวิตคนการทำ CPR หรือการทำอะไรต่างๆที่มันต้องใช้อาชีพหมอจริงๆครับ เมื่อกี้มึงจับมาดูแบบเจอเลย อ๋อแต่มันต้องมีเวลาจังหวะในการเต้นของมันเพราะว่าคนไข้มันหัวใจเต้นเบาแล้วก็ช้าแล้วมึงอาจจะต้องใช้สมาธิในการจับกับพี่เฟิร์สก็ทำงานด้วยแล้วสนุกดีเหมือนเขาเป็นคนเฮฮาแบบชวนเล่นอะไรอย่างนี้ก็คอยแบบคุยเล่นกับเขาอยู่ตลอดอย่างเฟิร์สนี่ที่จริงเป็นเพื่อนผมอยู่แล้วครับก็เลยแบบคุยกันง่ายเลยจริงๆเฟิร์สกับเซฟรู้จักกันมาก่อนเรื่องนี้แหละรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยแบบก็อยู่มัธยมปลายอะไรเงี้ยครับแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสวนโคจรมาทำงานร่วมกันครับซึ่งพอเรารู้ว่าอ๋อคุณเซฟเขามาเล่นเรื่องนี้ด้วยเราก็ลองทำนะลองทำดูสิแล้วก็สิ่งที่เห็นได้จากเซฟเรื่องนี้คือความพยายามแล้วก็ความตั้งใจครับอันนี้ลุกอะไรคะนี่ลุกเดอะพารากอน ทะเลนิดหน่อยค่ะ ลูกคนป่วยครับ ทิวเบกรับบทโดยน้องนัดดานก็เป็นตัวละครที่กวนตืดเหมือนต้นนั่นแหละแต่แค่ว่าดันมาเป็นน้องเรามันก็ต้องผ่อนให้เรานิดนึงแหละ รู้สึกว่าเคมีพี่น้องพวกเราดีมากเลยค่ะพวกเราทั้ง3คนมีเคมีที่แบบเป็นพี่น้องกันจริงๆแล้วก็หน้าก็อาจจะคล้ายกันด้วยก็เลยรู้สึกว่านี่แหละแฟมิลี่ดูดวงให้พี่ทับหน่อยได้ไหมลูกแม่ก็รู้ว่าผมไม่ชอบดูดวงไม่ชอบแล้วก็ไม่เชื่อด้วยโทษทีนะครับกิติโพคินเป็นบ้านที่น่ารักมากครับถ้าเอาทับฟ้าออกไป ถ้าเอาทับฟ้าออกไปครับจะเป็นบ้านที่มีสีสันเยอะมากเพราะว่าด้วยความที่คุณแม่เทพีเนี่ยที่รับบทด้วยพี่ก้อยเนี่ยโดยคาแรคเตอร์ส่วนตัวนะเขาเป็นคนที่มีสีค่อนข้างเยอะมากอยู่แล้วพอใส่ประกอบร่างคุณเทพีเข้าไปโอ้โหนี่คุณมีเรื่องเครียดในชีวิตป่ะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือคุณเทพีเขาจะแบบว่าคอยซัพพอร์ตลูกคอยให้กำลังใจลูกคอยพูดเล่นกับลูกตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับแม่ก็รู้ผมไม่ชอบดูดวงไม่ชอบแล้วก็ไม่เชื่อด้วยก็ได้ลูกเดี๋ยวนะไม่ชอบแล้วก็ไม่เชื่อด้วยอินรู้ไหมว่าสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดของการเป็นหมอคืออะไรคือการที่เราต้องยอมรับให้ได้ว่าเรื่องที่ร้ายๆเนี่ยก็สามารถเกิดกับคนที่ดีได้เหมือนกันนับว่าเป็นบุญของผมแล้วกันที่เราได้เป็นตัวหลักเรื่องนี้แล้วก็ได้ไปเจอนักแสดงมากมายฝีมือพี่จ๋าเนี่ยได้เขาเรียกว่าอัญเชิญ อัญเชิญนักแสดงรุ่นใหญ่หลายท่านเข้ามาแสดงคือคนที่ผมคอนแทคด้วยตรงๆก็มีพี่เอ็มที่เป็นคุณพ่อทับฟ้าคาแรคเตอร์ของเขาเลยเนี่ยมันทำให้ผมเจอแกครั้งแรกผมเชื่อเลยว่านี่คือพ่อผมแล้วก็อีกคนหนึ่งเลยที่ขาดไม่ได้เลยคือพี่รักกูรักนะครับก็คือโอ้โห จากตอนแรกผมกลัวแกมากจนพอหลังๆเนี่ยโอ้โหเหมือนเริ่มเล่นกันแล้วเราจะเล่นกันยังไงเดี๋ยวไปดูกันในซีรีส์นะครับเป็นคนที่บอกว่าผมเล่นด้วยแล้วผมสนุกมากๆรวมถึงมีพี่หยาด้วยมันจะมีอยู่ซีนหนึ่งที่ผมแบบยังไม่เข้าใจในซีนนั้นแม่หยาเขาก็อธิบายแล้วก็คือแม่บอกว่าไม่เป็นไรลูกมองตาแม่ส่งให้เขาส่งแบบมาได้แบบแรงมากๆทำให้เราอ่ะซึ่งตอนนั้นเป็นแบงค์อ่ะเก็ตความรู้สึกนั้นได้เลยมันเหมือนเปิดอะไรบางอย่างของผมในการแสดงแบบในสกิลการแสดงด้วยแล้วก็ต้องขอบคุณแม่หยามากๆมันเป็นความอบอุ่นแล้วกันที่เรารับรู้ได้ขำอะไรกันนะนั่นสิเขามีอะไรกันอ่ะไปร้องความลับก่อนน้องนิมาก็เป็นคนที่ผมกับซีเข้าซีนด้วยบ่อยใช่นะครับน้องก็น่ารักมากแล้วก็พูดภาษาเหนือชัดมากเลยนะใช่น้องเขาฝึกมาพูดภาษาเหนือมาเพื่อเรื่องนี้โดยเฉพาะก็คือดีใจมากที่น้องได้มาถ่ายซีรีส์กับพวกเรานะครับแล้วก็รวมไปถึงน้องๆที่เป็นเด็กดอยบนเรื่องเนี้ยคือผมอะคอนแทคกับเด็กพวกนี้เยอะแล้วก็แกล้งกับเด็กบ่อยอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกแฮปปี้แล้วก็เอนจอยที่ได้ทำงานร่วมกับน้องๆหัวใจอินตอนนี้เต้นดังมากเลยนะจะบอกเลยว่ารักให้เธอได้ฟังจะกี่พันครั้งผมรู้สึกได้ว่าตั้งแต่วันอ่านบทแล้วตั้งแต่วันรีทูนะครับรู้สึกว่าตัวละคร2ตัวที่หมอจิมกับซีเล่นอ่ะ
ผมอ่านบทแล้วผมเห็นภาพจิมมี่กับซีเล่นด้วยกันผมเห็นภาพนั้นจริงๆครับเหมือนแบบปกติเราจะต้องพยายามฟิตตัวเองเพื่อให้เข้ากับบทใช่ไหมครับแต่ผมเหมือนเห็นบทเนี้ยเป็น2คนนั้นเลยคือผมรู้สึกว่าเป็นบทที่เหมาะสมกับ2คนนั้นมากๆครับผมไปดูมอนิเตอร์อย่างเงี้ยครับก็ขนลุกเลยครับทั้งคู่เหมือนซิงค์กันมากอะครับ 1 2ปึ๊บ ดุหน่อยนะพี่ทับอันนี้ก็ครับน้องอินครับ แล้วเกิน เขากุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำกันบ่อยมากครับคือเอาจริงนะจูไปถ่ายกับเขาอะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคิว3คนก็คือจูพี่หมอแล้วก็น้องซีอยู่ด้วยกัน3คนแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นซีนที่เขารักกันแล้วนี่ก็เดินเข้าไปแล้วก็ไปเห็นเขารักกันอะไรอย่างเงี้ยถือว่าการแสดงของเขา2คนอ่ะดีมากนะด้วยความที่ว่าเขาเล่นกันกุ๊กกิ๊กกันมากเลยทำให้เรารู้สึกว่านี่กูมาอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากครับทั้ง2คนน่ารักสุดๆ เงินไปแบบอื่นๆ ทำไมไม่ป้อนผมบ้างตื่นตี 3ขึ้นเขามาเตรียมอาหารมาดูคนรักกัน มีหลักยิ้มด้วยเหรอ ชอบแบบนี้ชอบพี่ มาพ่อหนุ่ม บรรยากาศกองดีมากเหมือนแบบ ไม่ค่อยตึงเครียดแต่จะมีจังหวะตึงเครียดเขาก็อยากให้เราโฟกัสดีๆเหมือนกัน มันมีความเป็นครอบครัวนะผมอบอุ่นนะอบอุ่นอยู่แล้วแบบเรารู้สึกสบายตัวแม่จ๋าก็คือเหมือนแม่อีกคนนึง ภาพที่เฟิร์สเห็นในกองคือซีจะหลับทุกที่ทุกเวลาต้องพูดว่าที่เห็นซีหลับอ่ะเป็นเพราะว่าใน1วันอ่ะถ้าสมมติมีไปแล้ว22ซีนอ่ะซีจะเข้าไปประมาณ 18-20 ซีนแล้วซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะมากๆครับดังนั้นมันไม่แปลกเลยที่เขาจะหลับเพื่อเซฟ energy ในแต่ละวันครับ ติดเรียวหลับก็หลับจริง ในกองจริงๆแล้วค่อนข้างที่จะมีอาหารอุดมสมบูรณ์มากๆเพราะว่าพี่จ๋าเลี้ยงดีมากแล้วกินกันเยอะมากหนูกินเยอะมากส่วนพี่ซีก็คือกินเฮลตี้มากกินแต่ไข่ขาวอย่างเดียวพี่ซีกับพี่จิมไม่กินเหมือนกันเลยทั้ง2คนจะกินแต่ไข่ขาวทุกมื้อจนหนูแบบอยู่กันได้ยังไงคะกินแต่ไข่ขาวจะบอกว่าอาหารหลักของผมในทีมนี้คือ การที่ผมได้กวนประสาททุกคนในกองenergy ผมกับกองมันจะเป็นการกวนกันตลอดเวลา อินไม่อยากฝันแล้วตื่นมาไม่เจอพี่ทับอะ อย่างน้อยตอนนี้อินก็ไม่ได้ตัวคนเดียวนะ ความน่าสนใจของซีรีส์เรื่องนี้คือเคมีความพ็อปของพี่จิววี่พี่สีตั้งแต่วันอ่านบทแล้วก็รู้สึกว่าแค่เขานั่งอ่านบทแล้วเขามองหน้ากันอ่ะก็คือฮอปแล้วก็อยากจะดูเหมือนกันค่ะว่าในซีรีส์จะฮอปขนาดไหนเพราะว่าน่ารักมากจิกหมอนอยู่จิกหมอนอยู่เสียการแบบไม่ไหวแล้วอ่ะเชื่อว่าเรื่องนี้จะสนุกมากๆอบอุ่นหัวใจทุกคนแน่นอนค่ะเรื่องนี้เนี่ยเป็นการร่วมงานกันของ GMMTV กับพี่จ๋าครับซึ่งคนขนานนามว่าพี่จ๋าเป็นผู้จัดมือทองเพราะเชื่อว่าการเล่าเรื่องหรือมุมภาพต่างๆเนี่ยแปลกใหม่แน่นอนครับแล้วก็คิดว่าแฟนๆน่าจะชอบครับจูว่าโลเคชั่นทำถึงนักแสดงทำถึงไม่ว่าจะเป็นแคสต่างๆนานาคือมีการเลือกมาดีมากๆแล้วครับแล้วก็คืออันนี้คือต้องยกเครดิตให้กับทางทีมพี่ออฟแล้วก็ทีมพี่จ๋าด้วยเพิ่งเคยร่วมงานกับทีมพี่จ๋าครั้งแรกแล้วก็เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่ประณีตมากเรื่องการสร้างซีรีส์เราสามารถเชื่อมือเขาได้เลยครับซีรีส์เรื่องนี้ตอนเราถ่ายแล้วก็ถ่ายด้วยความสนุกแล้วก็แฮปปี้มากๆกับในกองไงครับผมรู้สึกเชื่อใจทีมงาน 100% เลยเพราะว่าได้ร่วมงานกันมาประมาณ4เดือนแล้วก็ทีมตัดต่อก็คือเคยผ่านงานกันมาแล้วอะไรเงี้ยเราโชคดีว่ะที่ได้ทีมเจ๋งๆมาทำงานอะไรเงี้ยครับคิดว่าแบบโดยเนื้อหาของซีรีส์เนี่ยมันสนุกมากจากที่แบบได้อ่านบทตอนแรกอะยังรู้สึกแบบอินไปกับเรื่องสนุกไปกับเรื่องอยู่เลยอ่านทีเดียวรวดเดียวจบเลยเพราะแบบมันสนุกจริงๆมันครบรสครับมิตรภาพความรักทุกอย่างครับอยากให้รอติดตามครับเกือบทุกซีนที่อยากให้ทุกคนรอติดตามชมเพราะว่ามันเป็นคีย์เมสเสจอะไรที่มันจะส่งต่อไปทุกๆ EP เลยไม่อยากให้พลาดจะบอกเลยว่ารักให้เธอได้ฟังจะกี่พันครั้งหากโชคชะตาให้เราจากกันครับผมก็ฝากตัวละครตุลด้วยนะครับก็อยากให้ทุกคนเอ็นดูตุลมากๆนะครับแล้วก็เชียร์ตุลด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามซีรีส์ทำนายไทยทัพ My Magic Prophecy ด้วยนะครับผมฝากด้วยครับ
ก็ฝากทุกคนเอ็นดูตัวละครทอดาวด้วยนะคะแล้วเป็นคนน่ารักมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นบทแรกๆของหนูเลยที่ได้รับใน GMMTV ก็ฝากติดตามด้วยนะคะฝากเอ็นดูน้องทอดาวด้วยค่ะ ฝากการไว้ด้วยนะครับ ก็การคนที่เราเป็นช่างศักดิ์ครับ ส่วนการคนนี้เนี่ยเป็นหมอครับ ก็เป็นหลานเจ้าของโรงพยาบาลด้วย ซึ่งก็ตามชื่อเลยครับค่อนข้างมีฐานะ ก็สำหรับเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องแรกที่เซฟได้เล่นใน GMMTV นะครับฝากสารวัตรต้นด้วยนะครับ ก็สารวัตรต้นจะสืบคดีได้หรือเปล่า หรือจะสืบหัวใจได้ก่อน ก็ต้องไปลุ้นเอานะครับว่า อันไหนจะมาก่อนแล้วก็จะเป็นยังไงก็ตามลุ้นกันด้วยนะครับ ฝากตัวละครปกป้องด้วยนะครับ ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ได้มาเข้าคู่กับพี่เซฟนะครับสำหรับเรื่องนี้ฟังตั้งใจทำมากๆตื่นเต้นมากที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆหลายๆคน อยากให้ทุกคนมาตามลุ้นความสัมพันธ์ของทุกคู่เลยนะครับ ก็อย่าลืมมาดูกันนะครับ ฝากตัวละครอินทุด้วยนะครับ แล้วก็ตัวละครอื่นๆ ที่อยู่ในซีรีส์เรื่องทำนายทายทัพก็มาลุ้นกันว่าปมของแต่ละตัวละครเนี่ยมันจะมีความซับซ้อนขนาดไหนแล้วเขาจะแก้ปมกันยังไง สุดท้ายขอฝากนะครับตัวละครหมอทับฟ้านะครับที่ผมเล่นเองนะครับแล้วก็มีหลายแง่มุมมากๆนะครับที่ผมเล่นออกไปแล้วอยากให้ทุกคนได้สัมผัสนะครับ ฝากด้วยนะครับ ซีรีส์ทำนายทายทัพ My Magic Prophecy ทุกวันอาทิตย์เวลา 20:30 นทาง GMM25 ครับ ครับผมและรับชมย้อนหลังนะครับได้ทางวิวเวลา 22:30 นนะครับผมเจอกันนะครับทุกคนพี่ไม่เชื่อไพ่หรอกพี่เชื่ออินแล้วพี่ก็จะเลือกที่จะเชื่ออินตลอดพี่อยากรู้ว่าพี่เจอเนื้อคู่หรือยังแม่คุณจะลุ้นกับคนดูไม่ได้นะ ติดตามชมทำนายทายทัพ My Magic Prophecy ทุกวันอาทิตย์เริ่มตอนแรก 27 กรกฎาคมนี้ เวลา 20:30 นทางช่อง GMM25 รับชมย้อนหลังที่แรกได้ที่วิวเวลา 4:30 น